ทที่7 Resilient Bangkok กรุงเทพเป็นเมืองที่มีความยืดหยุ่นคำถามก็คือ Smart City ของท่านมีความยืดหยุ่นหรือไม่มิติของการพัฒนาเมืองคือจะต้องมีความยืดหยุ่นและการพัฒนาที่ยั่งยืนการบรรลุเป้าหมายจะต้องมีกระบวนการที่ค่อยทำไปโดยประการที่1คือการพัฒนาเทคโนโลยีประการที่2ธรรมาภิบาลวัฒนธรรมองค์กรและทางเลือกการบริโภคประการที่3การสร้างความรู้และการจัดการประการที่4กรอบกำหนดข้อกฎหมายและการเงินเมืองที่มีความยืดหยุ่นคืออะไรความยืดหยุ่นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการอยู่รอดและการเจริญรุ่งเรืองโดยไม่คำนึงถึงความยืดหยุ่นในเมืองคือความสามารถของบุคคลชุมชนสถาบันธุรกิจและระบบต่างๆในเมืองเพื่อความอยู่รอดการปรับตัวและเติบโตไม่ว่าจะเกิดความเครียดเรื้อรังและแรงกระแทกแบบเฉียบพลันชนิดใดๆ12ปัจจัยที่ขับเคลื่อนกรอบความยืดหยุ่นของเมืองเป็นการกำหนดความสามารถของเมืองในการทนต่อความรุนแรงและความกดดันที่หลากหลายปัจจัยที่1การตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานปัจจัยที่2การจัดหาอาชีพและการจ้างงานปัจจัยที่3สามารถให้บริการสาธารณสุขกับประชาชนได้ปัจจัยที่4มีการส่งเสริมการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งปัจจัยที่5การสร้างความมั่นคงทางสังคมปัจจัยที่6การสร้างความสมบูรณ์พูนสุขทางด้านเศรษฐกิจปัจจัยที่7การสร้างเสริมทรัพย์สินธรรมชาติและที่สร้างโดยมนุษย์ปัจจัยที่8มีการให้บริการที่สำคัญได้ปัจจัยที่9มีการให้บริการการสื่อสารได้ปัจจัยที่10มีการส่งเสริมการเป็นผู้นำและการบริหารปัจจัยที่11มีการให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีสิทธิการดำเนินการและปัจจัยที่12มีการส่งเสริมการวางแผนในระยะยาวคุณลักษณะของระบบที่มีความยืดหยุ่น Reflective เป็นการใช้ประสบการณ์ในอดีตในการตัดสินใจในอนาคต Resourceful สามารถเห็นทางเลือกในการใช้ทรัพยากรได้ Inclusive มีการจัดลำดับความสำคัญของการให้คำปรึกษาเพื่อการตัดสินใจร่วมกัน Integrated มีการรวบรวมระบบและสถาบันต่างๆ Robust เป็นระบบที่ถูกสร้างมาอย่างดีและได้รับการจัดการ Redundant กำลังการผลิตสำรองเพื่อรองรับการหยุดชะงัก Flexible ความเต็มใจในการใช้กลยุทธ์ทางเลือกในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงจากการสนับสนุนการพัฒนา100เมืองที่ยืดหยุ่นซึ่งมีคณะทำงานและคณะกำกับการทำงานกระบวนการเชิงยุทธศาสตร์จะมีเป้าหมายการดำเนินงานดังนี้ระยะ 2-3 เดือนแรกจะใช้ Input 1. ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 2. ข้อมูลที่เกิดความรุนแรงและความเครียด 3. ความยืดหยุ่นและวิธีการตอบสนอง 4. บริบทเอกลักษณ์ของเมืองซึ่งจะได้เอาต์พุตเป็นรายงานการประเมินความยืดหยุ่นเบื้องต้นและสิ่งที่ค้นพบจากการรายงานนั้นจะถูกแปลงเป็นขอบเขตดำเนินงานพัฒนาเมืองยืดหยุ่นซึ่งจะเป็นการจบเฟสที่1และเริ่มเข้าสู่เฟสที่2 City of Bangkok หรือเมืองกรุงเทพช็อกและสเตรสความรุนแรงและความกดดันซึ่งอันดับแรกก็คืออุทกภัยแผ่นดินไหวการก่อความไม่สงบต่างๆวิกฤตทางเศรษฐกิจอุบัติเหตุทางท้องถนนและอัคคีภัย Chronic Stress ประกอบไปด้วยการว่างงานความอดอยากและความไม่เสมอภาคการจราจรที่แออัดผลิตภาพที่ต่ำและจุดตกต่ำทางเศรษฐกิจสิ่งที่ต้องคำนึง 1. กรุงเทพจะสามารถป้องกันอุทกภัยในทั้งปัจจุบันและวันอนาคตข้างหน้าได้อย่างไรปัจจัยที่ 2. ประชาชนจากกรุงเทพจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างไรจากผลกระทบของภัย
และจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งได้อย่างไรปัจจัยที่3การจราจรในกรุงเทพจะสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้อย่างไรปัจจัยที่4ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและความเสมอภาคของชาวกรุงเทพจะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้อย่างไรปัจจัยที่4เราจะช่วยเหลือสนับสนุนในด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของชาวกรุงเทพให้ดีขึ้นได้อย่างไรกลยุทธ์ความยืดหยุ่นของกรุงเทพมหานครเมืองที่น่าอยู่และยั่งยืนสำหรับทุกคนพื้นที่ยุทธศาสตร์การเพิ่มคุณภาพชีวิตการลดความเสี่ยงและการปรับตัวที่เพิ่มขึ้นและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและมีการแข่งขันซึ่งจะมีเป้าหมายดังนี้ 1. ด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับผู้อยู่อาศัยในเมืองทั้งในปัจจุบันและอนาคต 2. มีเครือข่ายการขนส่งที่ปลอดภัยเข้าถึงได้และสะดวกสบาย 3. มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 4. มีการปรับปรุงความยืดหยุ่นของน้ำท่วมในเมือง 5. มีการเพิ่มสาธารณะและชุมชนขับเคลื่อนการดำเนินการเกี่ยวกับความตระหนักความพร้อมและการปรับตัว 6. ความสามารถและระเบียบสถาบันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น 7. มีสิ่งอำนวยความสะดวกในเมืองและเศรษฐกิจบนพื้นฐานของชุมชน 8. มีการขยายการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการบริการและการบริการ 1.1 ส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพ 1.2 การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในชุมชนเมือง 1.3 การเตรียมการสำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ 2.1 ระบบขนส่งมวลชนแบบรวม 2.2 การปรับปรุงการจราจรในเมือง 2.3 การลดการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับถนนโดยมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้ขับขี่และเทคโนโลยีใหม่ 3.1 สนับสนุนการเติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการจัดการขยะอย่างยั่งยืน 3.2 สนับสนุนการขนส่งด้วยคาร์บอนต่ำ 3.3 การเพิ่มพื้นที่สีเขียว 4.1 กลยุทธ์และวิสัยทัศน์การจัดการลุ่มน้ำสำหรับลุ่มน้ำเจ้าพระยา 4.2 โครงการจัดการทรัพยากรน้ำของชุมชน 4.3 การป้องกันน้ำท่วมในเมือง 5.1 การปรับตัวตามชุมชนและการเตรียมพร้อมและการรับมือกับภัยพิบัติ 5.2 การใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้นเพื่อการสื่อสารสาธารณะและการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ 6.1 การเสริมสร้างศักยภาพในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติในเขตกทม. 6.2 ทรัพยากรและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการเตรียมความพร้อมและการตอบสนองที่ดีขึ้น 7.1 สนับสนุนความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจในชุมชนและสนับสนุนการอนุรักษ์การเกษตรในเมือง 7.2 การจัดตั้งศูนย์กลางการพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าในกรุงเทพและการเงิน 8.1 จัดหาการพัฒนาทักษะสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยว 8.2 ทรัพยากรและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการตอบสนองและการเตรียมความพร้อมที่ดีขึ้น